ผู้หญิงเซ็กซี่สงครามและโฆษณาชวนเชื่อทั้ง3อย่างนี้มันเกี่ยวข้องกันยังไงวันนี้เราจะเอาภาพโฆษณาสมัยโบราณมาวาดใหม่อีกรอบถ้านึกถึงภาพโฆษณาสมัยก่อนอะหลายๆคนน่าจะนึกภาพวาดโบราณที่มีผู้หญิงเซ็กซี่คู่กับโปรดักต์แล้วก็คำโฆษณาแปลกๆที่แบบไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ตอนที่โฆษณาโผล่มาในหัวใช่ไหมซึ่งเราอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าเราเอาภาพโฆษณาโบราณเหล่านี้มาวาดใหม่ด้วยเทคนิคแบบปัจจุบันใส่สีแบบปัจจุบันมันจะออกมาเป็นยังไงแล้วระหว่างที่เราวาดเนี่ยเราอาจจะเล่าเรื่องโฆษณาสมัยโบราณให้คุณฟังนิดหน่อยเผื่อว่าแบบไม่รู้ฟังเล่นๆแล้วกันว่าโฆษณาพวกนี้ทำไมเขาถึงวาดเป็นแบบนั้นโฆษณาที่เป็นภาพผู้หญิงเซ็กซี่พวกนี้จริงๆเขามีที่มาที่ไปค่อนข้างน่าสนใจมากก็คือมันเริ่มมาจากยุคหลายปีก่อนสงครามโลกครั้งที่2ที่ผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องใส่กระโปรงกรอมเท้าเรียบร้อยทำงานอยู่กับบ้านเป็นแม่บ้านเป็นส่วนใหญ่ทีนี้เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างอะเปลี่ยนไปเพราะว่าการมาของเทคโนโลยี2อย่างก็คือจักรยานและสงครามโลกครั้งที่2จักรยานหรือสกูตเตอร์เนี่ยมันเป็นยานพาหนะที่ผู้หญิงสามารถขับด้วยตัวเองได้แล้วก็พอผู้หญิงขับจักรยานไปไหนมาไหนเองได้เขาก็ต้องพึ่งพาผู้ชายน้อยลงทำให้ผู้หญิงมีอิสระในการไปไหนมาไหนมากขึ้นแล้วนอกจากนี้เนี่ยเขาก็ไม่สามารถจะใส่กระโปรงยาวรองเท้าหลายๆชั้นได้อีกต่อไปเพราะว่าไม่งั้นมันก็จะขี่จักรยานไม่ได้มันก็จะล้มหัวทิ่มนึกออกปะผู้หญิงก็เลยเริ่มนิยมใส่กระโปรงที่สั้นลงหรือกางเกงทำอะไรให้มันดูธรรมะทแมงมากขึ้นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ผู้หญิงเริ่มแบบแข็งแรง empower มากขึ้นแล้วในช่วงนั้นเนี่ยก็มีนิตยสารที่ชื่อว่า Life เขาลองวาดรูปผู้หญิงที่เป็นแนวเซ็กซี่หน่อยแต่ว่าเป็นเซ็กซี่แบบทำกิจกรรมเช่นกำลังทำงานบ้านหรือเดินเล่นคือไม่ใช่แค่ผู้หญิงอยู่เฉยๆเป็นผู้หญิงทำกิจกรรมอะไรสักอย่างแล้วภาพวาดแบบนั้นเนี่ยก็ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆทั้งในหมู่ผู้หญิงและผู้ชายจนกระทั่งมันมีคำเรียกลักษณะภาพวาดแบบนี้ว่า Life Girl แบบผู้หญิงแห่งนิตยสาร Life ที่เป็นผู้หญิงมีงานการทำต่อมาตัดภาพไปจนถึงช่วงที่สงครามโลกครั้งที่2เริ่มขึ้นพอสงครามโลกเริ่มผู้ชายส่วนใหญ่ก็ถูกเกณฑ์ไปรบในสงครามใช่ไหมซึ่งพอผู้ชายไปรบผู้หญิงก็ต้องทดแทนงานส่วนที่ผู้ชายไม่อยู่เช่นทำงานในโรงงานขนส่งเอกสารอะไรอย่างนี้ผู้หญิงก็เลยยิ่งแต่งตัวธรรมะทแมงขึ้นแล้วก็มีอาชีพที่เป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้นส่วนผู้ชายเนี่ยตอนที่ไปรบมันก็จะสูญเสียกำลังใจอยากจะเห็นอะไรสวยงามภาพวาดผู้หญิงแบบ Life Girl หรือ Calendar Girl พวกเนี้ยก็เลยถูกอัพเลเวลให้มันเซ็กซี่มากขึ้นยั่วยวนมากขึ้นพร้อมกับโฆษณา War Propaganda ชวนเชื่อต่างๆนานาว่าไปรบเพื่อชาติเพื่อสาวสวยเหล่านี้สิหรือสู้ๆนะคะทุกคนรบแล้วกลับบ้านมาหาพวกหนูค่ะภาพพวกนี้ถูกใช้เพื่อเสริมสร้างขวัญกำลังใจของทหารผู้ชายแล้วก็เลยถูกติดอยู่ทุกที่ในสนามรบเลยไม่ว่าจะเป็นห้องอาหารหลังรถนู่นนี่นั่นซึ่งคำว่าติดมันคือคำว่าพิมพ์แบบเอาเข็มมูดติดเข้าไปภาพผู้หญิงแบบ Life Girl เนี่ยก็เลยเริ่มถูกเปลี่ยนชื่อเรียกเป็น Pin Up Girl ซึ่งหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินคำนี้มาก่อนมันเป็นภาพวาดผู้หญิงแบบเซ็กซี่หน่อยยุคโบราณนะคะพอผู้ชายกลับมาจากสงครามเนี่ยผู้หญิงก็ไม่อยากจะสละอิสรภาพและไลฟ์สไตล์ใหม่ที่เพิ่งได้มาตอนช่วงสงครามใช่ไหมก็เลยเริ่มเกิดค่านิยมที่ว่าเฮ้ยผู้หญิงต้องออกไปทำงานผู้หญิงต้องทำนู่นทำนี่สิภาพ Pin Up Girl จากที่เดิมใช้เพื่อเสริมสร้างขวัญกำลังใจทหารผู้ชายก็เลยเริ่มถูกนำมาใช้เพื่อโฆษณาผลิตภัณฑ์ต่างๆให้ผู้หญิงดูมากขึ้นว่าแบบผู้หญิงยุคใหม่จะต้องแต่งตัวแบบนี้จะต้องทำนู่นทำนี่คือนำมาใช้เป็นโฆษณาแล้วผู้หญิงก็พิกอัพค่านิยมแบบนั้นว่าแบบเฮ้ยฉันแลดได้นี่ไม่เป็นไรฉันเฟลิร์ตนิดหน่อยก็ได้ก็มีศิลปินที่วาด Pin Up Girl ที่เป็นผู้หญิงมากขึ้นแล้วด้วยความที่ผู้หญิงเป็นนักช้อปปิ้งเขาก็เลยเอาภาพผู้หญิงพวกนี้ไปใส่กับสินค้าแล้วสินค้าก็ขายดีวงการหนังวงการภาพยนตร์ก็เริ่มเอาลักษณะการวาดรูปแบบนี้ไปใช้กับโปสเตอร์ภาพยนตร์มันก็เลยกลายเป็น movement ทางศิลปะที่ฮิตมากในช่วงหนึ่งที่จะต้องวาดผู้หญิงเซ็กซี่คู่กับสินค้าพอสินค้าจากยุโรปหรืออเมริกาเข้ามาขายในไทยเขาก็เอาความนิยมของการทำโปสเตอร์โฆษณาแบบนี้เข้ามาในไทยด้วยอย่างเช่นโฆษณาตัวที่เราโชว์ให้ดูนี้เป็นโฆษณาของสกูตเตอร์ยี่ห้อ Lambretta นะคะสกูตเตอร์นี้เป็นยี่ห้ออิตาลีซึ่งเกิดขึ้นในช่วงประมาณสงครามโลกครั้งที่2ก็คือเป็นยุคเดียวกับที่ Pin Up Girl กำลังมาพอดีเราก็จะเห็นว่าภาพเนี้ยเขาวาดตามคตินิยมนั้นเลยก็คือเป็นผู้หญิงสวยอยู่กับสกูตเตอร์แต่ก็เขามีความปรับให้มันเข้ากับวัฒนธรรมไทยตรงที่ผู้หญิงก็คือแต่งตัวมีเสื้อผ้าหน่อยไม่ได้น้อยชิ้นมากขนาดนั้นซึ่ง Lambretta เนี่ยเป็นสกูตเตอร์ที่ได้รับผลกระทบจากสงครามโลกเต็มๆเลยนะเพราะว่าโรงงานเขาโดนระเบิดลงพอโรงงานโดนระเบิดลงแล้วเนี่ยตอนปี 1944 เขาสร้างโรงงานใหม่ใกล้ๆกับโรงงานเดิม
มิสเตอร์เฟรนันโด อินโนเซนติเขาเกิดความประทับใจในรถสกูตเตอร์ที่ใช้ในการลาดตระเวนช่วงสงครามที่ชื่อว่า Crushman ก็เลยเกิดเป็นแรงบันดาลใจที่จะสร้างรถสกูตเตอร์ของตัวเองซึ่งได้วิศวกรออกแบบเครื่องบินมาช่วยออกแบบรถ Lambretta Lambretta โมเดลแรกชื่อว่า Lambretta MA125 Lambretta เนี่ยเป็นที่นิยมในไทยมานานนะคะรุ่นที่เป็นที่นิยมก็อย่างเช่น Lam 1 Lam 2 Lam 3ซึ่งตอนนี้เป็นของสะสมไปแล้วปัจจุบันมูลค่าของ Lam 1เนี่ยมีค่าตัวเกิน6หลักขึ้นไปแล้วถ้าขนาดสภาพดีๆหน่อยก็คือราคาสูงถึง7หลักเลยอย่างวันนี้เนี่ยเรามีตัวมอเตอร์ไซค์ Lambretta เหมือนในโฆษณาที่เรากำลังจะว่าแต่ว่าอันนี้เป็นรุ่นใหม่ละ Lambretta V200 Special มาในคอนเซปต์ Wonderful Retro สัมผัสแท้รสชาติความเข้มข้นจากอิตาลีคือดีไซน์เนี่ยยังคง DNA ความเป็นตำนานของ Lambretta ไว้อย่างชัดเจนด้วยโครงสร้างที่เป็นเหล็กใช้ลักษณะการออกแบบเหมือนที่ทำเครื่องบินมาเป็นแนวคิดในการออกแบบนะคะก็เลยมีน้ำหนักเบาดูแลรักษาง่ายมาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบหัวฉีด EFI 169cc 1 สูบ 4 จังหวะขับขี่ง่ายด้วยระบบเกียร์ออโตเมติก CVT แล้วก็มีให้เลือกในการถึง3เฉดสีส้มสีขาวสีดำเราเห็นว่าโปสเตอร์ของเดิมเขาใช้รถแบบสีออกครีมๆขาวๆด้วยความที่เราอยากให้มันมีความแปลกใหม่กว่าของเดิมนิดนึงเราก็เลยเลือกรถรุ่นนี้สีส้มมาวาดนอกจากเรื่องของรถแล้วเรายังเลือกให้ตัวละครผู้หญิงเขาใส่เสื้อผ้าไม่เหมือนเดิมก็คือมีความเป็นเสื้อครอปกางเกงยีนแบบคนสมัยใหม่มากขึ้นทรงผมจากที่ตีกระบังเลยก็เปลี่ยนเป็นผมแบบปล่อยสบายๆและที่สำคัญที่สุดเนี่ยเราสังเกตว่างาน illustration รุ่นหลังๆเขาจะชอบวาดสีแบบแบนๆหน่อยเราก็เลยทำแบบเดียวกันก็ยังมีความกลิ่นอายของเดิมแต่ก็เป็นรุ่นโมเดิร์นใหม่เหมือนตัว Lambretta V200 Special รุ่นใหม่ปี 2021 เลยค่ะพอโฆษณาแบบนี้ไหลเข้ามาในไทยมากขึ้นเรื่อยๆมันก็ส่งอิทธิพลต่อนักวาดรูปในไทยอย่างการ์ตูนพวกไข่หัวเราะมหาสนุกนูทินอินเตอร์ที่ทุกคนอาจจะเคยอ่านตอนเป็นเด็กถ้าสังเกตดีๆทุกครั้งที่มีบทผู้หญิงสวยโผล่เข้ามาในเรื่องเนี่ยผู้หญิงพวกนี้จะหุ่นนาฬิกาทรายทาปากแดงผมเป็นลอนงอนซึ่งนี่เป็นลักษณะภาพวาดแบบผู้หญิงยุคของคำโลกของ Pin Up Girl ที่ศิลปินไทยได้รับแรงบันดาลใจมานั่นเองซึ่งเราว่ามันสวยมากนะตอนเด็กเราชอบงานของอาจารย์อ๊อมากแบบทำไมถึงวาดคุณมิวได้สวยขนาดนี้นูนีนเตอร์คือเป็นแบบตัวอย่างของการวาดผู้หญิงสวยในยุคแรกที่เราวาดตามก็นั่นแหละค่ะพอภาพโฆษณาแบบนี้เป็นที่นิยมทั่วโลกเป็นที่นิยมในไทยแบรนด์ในไทยก็เลยเริ่มทำภาพโฆษณาให้มีภาพผู้หญิงเซ็กซี่ด้วยจากที่แต่เดิมเขาอาจจะวาดเป็นภาพวิวภาพทะเลอะไรอย่างนี้แบรนด์เช่นพ่อโขงหรือแบรนด์บุหรี่ต่างๆก็เปลี่ยนเป็นภาพผู้หญิงโพสข้างๆสินค้าแทนเดี๋ยวเราจะมาโพสท่าให้เหมือนสาว Pin Up Girl นะคะท่า Pin Up Girl เนี่ยมันก็จะแบบก็คือเขาจะชอบบิดแบบบิดเหมือนไม่ปวดเอวไม่เจ็บเอวใดๆ